ส่วนใกล้ๆแถวนี้สมุทรปราการเมื่อวานนี้2 ทุ่มก็ปรากฏว่าชาวบ้านวิ่งหนีตายพายุพี่ไก่พัดถล่มเข้าไปที่ชุมชนคลอง2พี่น้อง10 กว่าหลังที่ได้รับความเสียหายนะคะที่ตำบลปากคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์ต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่โค่นลงมาทับบ้านคือมันเป็นชุมชนที่บ้านเนี่ยปลูกติดกันประมาณสัก60 หลังที่สูญเสียหายจากพายุไป12 หลังนะคะเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณสัก5 โมงครึ่งยาวไปจนถึงช่วงทุ่ม2 ทุ่มนั่นแหละค่ะสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกระเบื้องมุงหลังคาสังกะสีไม่ต้องพูดถึงนะคะชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ท่านหนึ่งชื่อคุณพรทิพย์เนี่ยบอก5 โมงเย็นเลิกงานมาถึงบ้านฝนตกหนักจู่ๆลมมันพัดเข้ามาในบ้านอย่างแรงไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะเห็นท่าไม่ดีวิ่งไปหลบอยู่บ้านเพื่อนที่อยู่ใกล้เคียงแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆต้นไม้โค่น